สวัสดีครับในบทนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการประมาณค่าของระบบสมการเชิงเส้นกันนะครับเริ่มต้นนะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรามีระบบสมการเชิงเส้นซึ่งมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะหาค่า x 1 x 2 x 3แล้วก็ x 4ออกมาเนี่ยนะฮะเราจะสามารถหาคำตอบออกมาได้ยังไงนะฮะซึ่งเราอาจจะมีความรู้ในการหาค่าของ x 1 x 2 x 3 x 4ออกมานะครับอาจจะใช้ Cramer rules ก็ได้นะครับแต่ว่า Cramer rule เนี่ยก็จะต้องหา determinant นะครับซึ่ง determinant เนี่ยการหาของมันเนี่ยนะฮะสำหรับเมทริกซ์ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะจะใช้เวลาในการคำนวณนานมากๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะCramer rules เนี่ยนะครับก็ไม่เหมาะที่จะเอามาใช้ในการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นนะฮะอย่างระบบอันนี้นะฮะยังเป็นระบบที่ถือว่ามีขนาดเล็กๆอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีระบบสมการเชิงเส้นที่มีเป็นล้านๆตัวแปรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งระบบสมการเชิงเส้นลักษณะแบบนี้นะฮะอาจจะเจอได้อย่างเช่นเรื่องของการขุดเจาะผิวดินนะครับการคำนวณแรงดันของน้ำมันอะไรลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะเจอในแง่ของการพยากรณ์อากาศพวกนี้นะครับก็จะฝังอยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆทั่วไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอระบบสมการที่มันมีขนาดใหญ่เราจะสามารถประมาณคำตอบของระบบสมการออกมาได้ยังไงนะครับในบทนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของเทคนิคในการหาผลเฉลยของระบบสมการเชิงเส้นนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาแนะนำรูปแบบของปัญหาก่อนนะครับแน่นอนครับว่าในบทนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงระบบสมการเชิงเส้นนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจำนวนตัวแปรกับจำนวนสมการมักจะต้องเท่ากันนะครับจำนวนสมการเนี่ยห้ามน้อยกว่าจำนวนตัวแปรอันนี้แน่นอนชัดเจนนะครับถ้าจำนวนสมการน้อยกว่าจำนวนตัวแปรมันอาจจะมีหลายคำตอบได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างในกรณีนี้นะครับเรามี4ตัวแปรแล้วก็มี4สมการนะครับดังนั้นกรณีแบบนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคมองคร่าวๆแล้วน่าจะเป็นระบบสมการที่น่าจะมีคำตอบนะครับระบบสมการเชิงเส้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเขียนให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์นะครับโดยที่เขาจะมองเป็นเมทริกซ์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเมทริกซ์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรทั้งหมดเลยนะครับถ้าไม่มีตรงนี้อันนี้ถือว่าสัมประสิทธิ์เป็นศูนย์นะครับอย่างนี้ครับก็คือเอาสัมประสิทธิ์พวกนี้นะครับมาเขียนใส่ในเมทริกซ์ตัวแรกนะครับซึ่งเมทริกซ์ตัวตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นcoefficient matrix นะครับหรือก็คือเป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับแล้วก็ถัดมานะครับเป็นเวกเตอร์ของตัวแปรนั่นเองนะฮะแล้วก็ทางฝั่งขวามือของเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็นเวกเตอร์ค่าคงที่นะครับเพราะฉะนั้นระบบสมการเชิงเส้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์คูณอยู่กับเวกเตอร์ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เท่ากับเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะทีนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วระบบสมการเชิงเส้นเนี่ยเมื่อไหร่มันถึงจะมีคำตอบและมีคำตอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับคือเราสนใจระบบสมการเชิงเส้นที่มีคำตอบและมีคำตอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับถ้ามีคำตอบเยอะแยะมากมายเนี่ยเป็นระบบสมการเชิงเส้นที่คนไม่ค่อยสนใจกันนะครับเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าคำตอบอันไหนกันแน่ที่เป็นคำตอบที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นสมมติว่าเรามีระบบสมการเป็น ax เท่ากับ b นะครับ a ตัวนี้เป็น coefficient matrix นะครับซึ่งจะมี dimension เป็น n คูณ n นะครับแล้วก็ x กับ b ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวกเตอร์นะฮะหรือจะมองเป็นเมทริกซ์ก็ได้นะครับคือถ้ามองเป็นเมทริกซ์ก็จะเป็นเมทริกซ์ที่มี n แถว1หลักนั่นเองนะครับระบบสมการตัวนี้นะฮะจะมีทั้งหมดอยู่3สเตจด้วยกันนะครับก็คือสเตจแรกก็คือว่าโอเคระบบสมการตัวนี้นะครับมีคำตอบและมีคำตอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือมีคำตอบเหมือนกันแต่ว่ามีคำตอบเยอะแยะมากมายเป็นอินฟินิตเลยนะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือระบบสมการตัวนี้ไม่มีคำตอบเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในการแก้ระบบสมการเนี่ยกรณีที่เราสนใจกรณีเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเราสนใจกรณีที่มันมีคำตอบและมีคำตอบเพียงแค่หนึ่งเดียวนะฮะแล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าระบบสมการอันนี้มันมีคำตอบและมีคำตอบเพียงหนึ่งเดียวนะครับก็มาดูที่ทฤษฎีตัวนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n นะครับระบบสมการ ax เท่ากับ b จะมีคำตอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นสำหรับทุกๆเวกเตอร์ b เลยนะครับก็ต่อเมื่อ det a ไม่เท่ากับ0หรือก็คือว่า matrix A เนี่ยเป็น non singular matrix นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโดยส่วนมากในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะพูดถึงกรณีที่ matrix A เนี่ยนะฮะเป็น non singular matrix
นะครับหรือก็คือว่า det a จะไม่เป็น0นั่นเองนะครับทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันครับว่าระบบสมการสำหรับกรณีที่มีแค่2ตัวแปรเนี่ยนะฮะหน้าตามันเป็นลักษณะแบบไหนทำไมมันถึงมี3สเตจได้บางอันมีแค่1คำตอบนะครับบางอันมีหลายคำตอบและบางอันไม่มีคำตอบเลยนะครับสำหรับระบบสมการเชิงเส้นแบบ2ตัวแปรนะครับพอมันเป็น2ตัวแปรเนี่ยเราสามารถวาดกราฟได้นะฮะซึ่งก็จะเป็นกราฟเส้นตรงนะครับเพราะว่ากรณีนี้เป็นแบบเชิงเส้นนะฮะเพราะฉะนั้นพอเรามีระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรก็เหมือนกับว่าเรามีเส้นตรงอยู่2เส้นบนกราฟนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเส้นตรงอยู่2เส้นบนกราฟมันจะมีหลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกครับก็คือเส้นตรง2เส้นเนี่ยมันตัดกันมีจุดตัดนะฮะซึ่งจุดตัดก็คือจุดตรงนี้นั่นเองนะครับจุดตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นผลเฉลยของระบบสมการสำหรับ2ตัวแปรตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นกรณีที่มีคำตอบแล้วก็มีคำตอบเพียง1เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือเส้นตรงทั้ง2เส้นเนี่ยนะฮะมันซ้อนทับกันสนิทพอดีเพราะฉะนั้นเส้นตรง2เส้นเนี่ยมันตัดกันทุกๆจุดเลยครับดังนั้นนั่นหมายความว่าผลเฉลยของระบบสมการก็คือเป็นทุกๆจุดที่อยู่บนเส้นตรงสีแดงกับสีน้ำเงินเลยนะครับคือในรูปนี้เนี่ยสีแดงกับสีน้ำเงินมันซ้อนทับกันอยู่นะครับสีน้ำเงินมันอยู่ใต้สีแดงนะฮะเลยมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยก็คือมีคำตอบเหมือนกันครับแต่ว่ามีคำตอบเยอะแยะมากมายมหาศาลและเป็นอนันต์คำตอบนะครับแล้วก็กรณีสุดท้ายนะครับก็คือเส้นตรง2เส้นเนี่ยมันขนานกันนะฮะคำว่าขนานกันก็คือว่ามันจะไม่มีจุดตัดนั่นเองนะฮะพอมันไม่มีจุดตัดปุ๊บก็คือมันจะไม่มีผลเฉลยนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับระบบสมการ2ตัวแปรนะครับทีนี้ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงหลายๆวิธีด้วยกันนะครับแต่ว่าเราก็จะกรุ๊ปเป็น2กรุ๊ปใหญ่ๆนะครับกรุ๊ปแรกก็คือเป็น direct method นะครับแล้วก็อีกกรุ๊ปหนึ่งก็คือเป็น iterative method นะครับก็ iterative method เนี่ยก็คือเป็น method ของการทำซ้ำนะครับสำหรับ direct method เนี่ยนะฮะก็คือว่าถ้าเราใช้ method เหล่านี้เนี่ยนะฮะแล้วเราไม่มีการปัดเศษอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับคำตอบที่เราได้จาก direct method ตรงนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง 100% ไม่มีความคลาดเคลื่อนเลยนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราคำนวณฮะเราใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการคำนวณดังนั้นมันมีการปัดเศษตลอดเวลานะฮะดังนั้นdirect method ก็ยังคงมีความคลาดเคลื่อนให้เราได้เจออยู่บ้างนะครับแล้วเราก็จะมาพูดคุยกันครับว่าเราจะรับมือกับความคลาดเคลื่อนเหล่านั้นยังไงนะฮะแล้วก็กรณีที่2นะครับก็คือเป็น iterative method สำหรับ iterative method เนี่ยนะฮะก็จะเป็นวิธีที่อาศัยเทคนิคของfixed point iteration นะครับก็คือจะมีการประมาณค่ารอบที่1แล้วก็ปรับปรุงค่าประมาณไปเรื่อยๆปรับปรุงรอบที่2 3 4 5 6ไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้ค่าประมาณที่พอใจนั่นเองนะครับ